สวัสดีค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะในหัวข้อที่ว่าสัญญาณว่าเจอคู่แท้นะคะหมายความว่าไงหมายความว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนี้คือคู่แท้คนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเราแล้วก็จะมาดูสักหน่อยว่าถ้าเราเจอแล้วเนี่ยมันจะมีสัญญาณอะไรบอกบ้างนะคะก็คือสัญญาณบอกว่าเจอคู่แท้นะคะสัญญาณบอกว่าเจอคู่แท้ของชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะเอาล่ะก็เป็นแรนดอมนะคะไม่สามารถตรงได้กับทุกคนพลังงานสามารถสลับข้างกันได้นะคะอย่านำคำทำนายไปซีเรียสดูเป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์หรือแนวทางนะคะจะดีที่สุด3เดือน6เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนั่นเองนะคะชาวธาตุไฟนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันสักนิดนึงนะว่าต้องเข้าเรื่องเอาดูพลังงานหลักชาวธาตุไฟก่อนละกันนะคะขอดูพลังงานหลักของคุณหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างชาวธาตุไฟที่มาดูคลิปนี้นะคะพลังงานหลักคุณค่ะขอพลังงานหลักคุณสักหน่อยพลังงานหลักของชาวธาตุไฟออมรู้สึกว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะคิดเรื่องการเงินนะคะคิดเรื่องการเงินการลงทุนการเก็บหอมรอมริบการเก็บเงินการคิดถึงผลประโยชน์ส่วนตนนะคะการที่คุณคิดที่จะลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะสถานการณ์เหมือนคุณกำลังต้องอดทนหรือใช้ปัญญาหรือว่าครุ่นคิดนะกับเรื่องเงินทองอะไรบางอย่างของคุณน่ะกำลังพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกำลังพยายามตั้งหลักทำอะไรใหม่ๆนะคะในบางคนก็อยู่ในความสัมพันธ์แบบไม่ค่อยชัดเจนนะเป็นใครบางคนที่เข้ามาคุยเล่นคุยทีเล่นทีจริงกันนะคะแล้วก็อาจจะเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ในลักษณะที่เหมือนจะดีเป็นความสัมพันธ์ในเชิงกั๊กๆกันไว้ก่อนนะคะเหมือนจะดีอะแต่มันก็อาจจะเพิ่งเริ่มหรือเปล่านะคะสำหรับความสัมพันธ์นะแต่ก็โดดเด่นเป็นลักษณะที่คุณแบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยากจะลงทุนทำอะไรเล็กๆน้อยๆอยากจะเก็บเงินเก็บหอมรอมริบนะคะมีเซฟโซนพอสมควรเลยนะเอาล่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าสัญญาณที่บ่งบอกว่าชาวธาตุไฟเจอคู่แท้คืออะไรค่ะชาวธาตุไฟที่มาดูคลิปนี้สัญญาณบอกว่าเจอคู่แท้สัญญาณที่บอกว่าคุณเจอคู่แท้ค่ะสัญญาณที่บอกว่าคุณเจอคู่แท้สัญญาณที่บอกว่าคุณเจอคู่แท้ออมมีความรู้สึกว่าคู่แท้ของชาวธาตุไฟจะมาในลักษณะเหมือนออกแนวคู่เวรคู่กรรมนิดนึงนะคะเพราะว่ามันมีไพ่เดวิลปิดใต้สำรับแสดงว่าคือคุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นคู่เวรคู่กรรม ก็ได้นะแต่มันอาจจะเป็นคนที่เขาศีลเสมอกับคุณน่ะเป็นคนที่เหมาะสมในลักษณะที่ศีลเสมอกันมีศรัทธาอะไรใกล้เคียงกันความเชื่อความศรัทธาละไม้คล้ายคลึงกันนะคะแต่ก็จะแอบนิดหนึ่งไงมันมีความ toxic สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณเจอคู่แท้อาจจะมีเรื่องราวของการหึงหวงไม่ว่าจะคุณหึงหวงเขาเขาหึงหวงคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเหมือนควบคุมคอนโทรลนะคะออมจะขออ่าน2ด้านเลยก็คือเช่นคุณเป็นฝ่ายหึงหวงควบคุมอยากจะควบคุมคอนโทรลเขาหรือเขาจะเป็นฝ่ายหึงหวงหรืออยากจะควบคุมคอนโทรลคุณมันเลยออกแนวเหมือนเจอคู่เวรคู่กรรมไงอย่างที่บอกแต่มันดันนะมี Hierophant ก็ศรัทธาใกล้เคียงกันมีศีลปัญญาอะไรใกล้เคียงกันนะคะมีความรู้สึกว่าเวลาที่คุณเจอคู่แท้จะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะยุ่งยากอะไรบางอย่างเช่นคุณกำลังพยายามก้มหน้าก้มตาทำมาหากินคุณกำลังพยายามใช้ชีวิตไปแบบเรื่อยๆเป็นปกตินะคะแล้วเขาก็เข้ามาทำให้คุณดูยุ่งยากวุ่นวายสับสนมากขึ้นก็ได้หรือทำให้คุณรู้สึกสับสนใจมากๆนะคะบางคนเจอแล้วก็จะรู้สึกเอ๊ะทำไมเรารู้สึกเสพติดเขาจังทำไมมันรู้สึกตัดใจได้ยากตัดเย็นคิดถึงตลอดหมกมุ่นเรื่องของเขานะคะสัญญาณเจอคู่แท้ของคุณคืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณหมกมุ่นเรื่องเขานะหมกมุ่นเรื่องเขาก็ได้สับสนใจบางทีอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการทะเลาะกันบ้าง
นะคะอาจจะมีการทะเลาะกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องการหึงการหวงกันนี่แหละนะคะหรือว่าบางทีมันติดกันมากเกินไปก็ทำให้ทะเลาะกันได้เหมือนกันนะคะการพยายามควบคุมคอนโทรลก็อาจจะทำให้ทะเลาะกันได้เช่นเดียวกันอืมมีอะไรอีกคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะหรือชาวมังกรนะคะสัญญาณเจอคู่แท้ของชาวธาตุไฟอ่มีอะไรอีกมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าคุณเจอคู่แท้แล้วสัญญาณที่จะได้รับรู้คือคุณจะรู้สึกอยากสม่ำเสมอกับเขาค่ะคุณจะเกิดปฏิกิริยารู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความสม่ำเสมอหรือคุณอยากจะสม่ำเสมอกับเขานะคะมันจะมีอาการเหมือนอยากมั่นคงต่อกันน่ะนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคู่แท้ของคุณเนี่ยดันจะเป็นคนที่เอ่อบางทีเนาะผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ชอบก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ชอบเราผู้หลักผู้ใหญ่เราไม่ชอบเขาอย่างงี้ก็ได้นะเพราะว่ามันติดกับไพ่5ไม้นะคะหรือจะมีความขัดแย้งกันเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรืออาจจะมีการขัดแย้งกันทะเลาะกันอันเกิดมาจากการให้คำปรึกษาแนะนำอะไรอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์มันจะคล้ายๆคู่เวรคู่กรรมคือเอามีความรู้สึกว่าบางทีคำแนะนำการปรึกษาที่ให้กันอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะติดอีโกมากไปติดกรอบความคิดเยอะเกินนะคะเป็นการให้คำแนะนำที่แบบเฮ้ยมันดูสุดโต่งไปมันก็เลยอาจจะทำให้ขัดแย้งทะเลาะกันได้นะคะอืมทั้งหมดที่ออมพูดไปนี่คือสัญญาณว่าคุณเจอคู่แท้นะอืมเดี๋ยวออมจะสรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ สรุปอีกครั้งน่าจะประมาณนี้แหละสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณเจอคู่แท้แล้วคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนเป็นคู่เวรคู่กรรมนะคะจะเป็นความสัมพันธ์ที่บางครั้งทะเลาะกันบางครั้งมีความสับสนใจซึ่งกันและกันอันเนื่องมาจากอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะหรือสับสนใจนะอันเนื่องมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอันเนื่องมาจากการให้คำแนะนำปรึกษาที่เหมือนอยู่ในกรอบสุดโต่งแล้วมันไม่ค่อยเข้ากันนะคะก็เป็นไปได้แล้วก็ทะเลาะกันหรือสับสนวุ่นวายใจอันเนื่องมาจากการหึงหวงการพยายามควบคุมกันนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์นี้คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนอยากสม่ำเสมอด้วยหรือความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างสม่ำเสมอค่ะอยากจะสม่ำเสมออยากจะมั่นคงนะคะหรือไม่งั้นมันจะเป็นในรูปแบบนั้นโดยอัตโนมัตินะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเสพติดกันตัดกันได้ยากตัดกันไม่ขาดนะคะแม้ว่ามันจะมีการทะเลาะกันบ้างหรือว่าสับสนใจกันบ้างก็ตามนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ศีลเสมอกันศรัทธาอะไรต่างๆมีความใกล้เคียงกันนะคะประมาณนี้นะคะสัญญาณว่าบ่งบอกว่าคุณเจอคู่แท้แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภหรือราศีมังกรนะคะประมาณนี้ค่ะประมาณนี้เลย เจอแล้วจะรู้สึกได้เลยว่าอยากทำให้มันถูกต้องอยากจะทำให้มันมั่นคงไม่ว่าจะเราหรือเขาหรือเราจะสัมผัสได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยเฮ้ยมันดูจะมั่นคงได้มันเหมือนจะทำให้มันถูกต้องได้แต่ก็ไม่แน่ใจอันเนื่องมาจากมันเหมือนเป็นคู่เวรคู่กรรมกันนิดนึงความรู้สึกในความสัมพันธ์มันจะไม่ได้สมูทแบบในนิยายมันไม่ได้แบบดูสมูทสวยงามเหมือนในนิยายนะคะขอดูหน่อยว่าอะไรจะนำพาให้คุณได้เจอคู่แท้อะไรนำพาให้ชาวธาตุไฟได้เจอคู่แท้คะอะไรนะคะที่จะนำพาให้ชาวธาตุไฟเจอคู่แท้อะไรที่จะนำพาสิ่งที่จะนำพาให้คุณได้เจอคู่แท้นั้นคุณจะต้องมีการเลิกลาหย่าร้างจากใครบางคนค่ะ The Death แปลว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณนะคะมีการเลิกลาหย่าร้างอาจจะเป็นในช่วงที่คุณกำลังพยายาม move on อยู่ในช่วงที่คุณกำลังพยายามมองหา connection นะคะแล้วอาจจะไปเจอผ่านการงานธุรกิจกิจการครอบครัวแนะนำให้เป็นคนในสังคมสิ่งแวดล้อมเดียวกันเกิดการแนะนำเป็นเพื่อนของเพื่อนก็ได้แต่เงื่อนไขคือคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะเลิกลาหย่าร้างก่อนนะคะเลิกลาหย่าร้างก่อนอยู่ในช่วงที่คุณกำลัง transform ตัวเองนะคะพยายามจะออกจากดักแด้เพื่อเป็นสิ่งบางอย่างที่มันน่าจะต้องดีกว่าเดิมนะอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละคุณจะ move on ไป keep connection
ต่างๆนานาแล้วได้เจอเขานะคะ ผ่านการงานหรือเพื่อนคนสนิทอะไรอย่างงี้นะคะอืม ในบางเคสเนี่ยเงื่อนไขในการเจอคู่แท้ของคุณก็คือการที่คุณจะต้องมีการเหมือนเลิกลาหย่าร้างกันไปก่อนอะคุณอาจจะต้องไปผ่านการมีแฟนมีแต่งงานอะไรก่อนก็ได้แล้วก็เหมือนกับกลายเป็นวนกลับมาเจอใครบางคนแต่ว่ามันจะต้องมีเงื่อนไขคือต้องเลิกลาหย่าร้างอยู่ดีแหละนั่น the date อานะคะเงื่อนไขในการเจอคู่แท้ของคุณ อืมมันเป็นไปได้ไหมอะว่าคู่แท้คนนี้จะเป็นคนเก่าขอแอบดูนิดหนึ่งแล้วกันนะไพ่มันก็มีกลิ่นนะคะเงื่อนไขการเจอคู่แท้ของชาวธาตุไฟที่ดูคลิปนี้ขอดูสักนิดหนึ่งว่าคนคนนี้มีโอกาสเป็นคนเก่าของคุณไหมนะคะคนคนนี้มีโอกาสเป็นคนเก่าของคุณได้ไหมคนคนนี้นะคะมีโอกาสเป็นคนเก่าของคุณได้ไหมมีความรู้สึกว่าถ้ามันจะมีโอกาสเป็นคนเก่ามันเป็นไปได้ในลักษณะที่แค่ยังรักและรอมากกว่าเพราะว่าสามดาบคือกับคนเก่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เฮลทีมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไรไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์รักสามเศร้าเรา3คนการประชดประชันการผิดใจกันการเข้าใจผิดกันหมางใจอะไรกันบางอย่างอะ แต่คุณแค่อาจจะยังรู้สึกรักและรอเขาออมก็เลยมองว่าไม่น่าใช่คนเก่าคนเก่าไม่เฮลทีค่ะสามดาบแต่คุณแค่อาจจะยังรู้สึกถึงแรงดึงดูดแล้วยังสนใจเขาอยู่แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเงื่อนไขการเจอคู่แท้ของชาวธาตุไฟที่ดูคลิปนี้จะต้องมีการเลิกลาหย่าร้างมีการพยายามอยากจะลอกคราบ transform นะคะ move on ไปนะคะเจอเป็นคนในสังคมกลุ่มก้อนเดียวกันเพื่อนแนะนำให้ครอบครัวแนะนำให้หรือเป็นคอนเน็กชันในเรื่องงานนะคะ อะทีนี้เราไปดูนิดนึงเนาะว่าลักษณะคู่แท้ของชาวธาตุไฟที่มาดูคลิปนี้ลักษณะคู่แท้ของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะลักษณะคู่แท้ของชาวธาตุไฟลักษณะคู่แท้ของชาวธาตุไฟอ่าลักษณะคู่แท้ของชาวธาตุไฟเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจมีเป้าหมายชีวิตเป็นคนชอบเอาชนะ แต่เวลาเขาตั้งใจทำอะไรแล้วเขาค่อนข้างตั้งใจและมุ่งมั่นมากๆมันก็เลยรวมไปถึงการอยากเอาชนะด้วยไม่ว่าจะเป็นการอยากเอาชนะในความสัมพันธ์หรืออยากเอาชนะในการงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแต่ก็ดูจะเป็นคนมีบุคลิกดีนะคะดูภูมิฐานดูแล้วน่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะคนคนนี้น่าจะเป็นคนค่อนข้างใจดีมีมิตรภาพมีการซัปพอร์ตนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นลูกค้าคุณ เป็นผู้อุดหนุนสนับสนุนคุณ เป็นมิตรภาพที่ดีๆมีน้ำใจเขาเป็นคนมีน้ำใจเขาเป็นคนมีมิตรภาพนะคะเขาเป็นลูกค้าเป็นคนสนับสนุนคุณเป็นคนอุดหนุนคุณอืมนะคะแต่ออมรู้สึกว่าถ้ามัน1ถ้วยขึ้นไปแล้วออมมองว่าเขาดูเป็นคนใจดีอะดูเป็นคนใจดีดูเป็นคนมีมิตรภาพที่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนมีพรอเจกต์เยอะเนี่ยโอ๊ยคิดหลายอย่างพรอเจกต์เยอะแยะมากมายนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำมาค้าขายการกินการอยู่การที่จะต้องดูโอ้อาดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็ติดคิดฟุ้งซ่านด้วยบางทีมโนเก่งจังเลยนะคะมโนเก่งสร้างเรื่องเก่งจินตนาการเก่งนะคะรวมไปถึงแบบพรอเจกต์เยอะคิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะฟุ้งๆหน่อยเป็นคนฟุ้งๆหน่อยเป็นคนรักษาหน้าตาภาพลักษณ์เป็นคนชอบให้ภาพลักษณ์ดูดีเป็นคนที่อะไรๆจะต้องดูดีนะคะเป็นคนที่ชอบความสุขเนี่ยชอบกินชอบดริงก์ชอบดื่มชอบความสุขสุขสำราญชอบความสบายใจนะคะแล้วก็เพื่อความสุขของเขาเอามาว่าเขาทำได้ทุกอย่างนะเพื่อความสุขเขาเลยเนี่ยอืมนะคะพรอเจกต์เยอะมีโอกาสจากหน้าไพ่นะคะคนคนนี้มีโอกาสที่จะสามารถประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตได้ด้วยความที่พรอเจกต์เยอะมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีหัวครีเอทิฟแต่บางทีข้อเสียมันคือติดคิดเยอะฟุ้งซ่านไงนะแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนใจดีมีมิตรภาพที่ดีอะมันก็เลยเป็นพลังในเชิงบวกนะคะบางทีก็ออกดูเจ้าชู้กุ้มกิ่มได้บ้างค่ะเป็นคนมีตัวเลือกทางเลือกก็ได้นะเนี่ย
เจ้าชู้กุ้มกิ่มดูเป็นคนมีตัวเลือกทางเลือกนะคะ อ่ะนี่คือทั้งหมด นะคะว่าสัญญาณที่บอกว่าคุณเจอคู่แท้คืออะไรนะจ๊ะก็ลองเอาไปไล่เรียงดูนะคะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีอีกสักครั้งหนึ่งนะคะมีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละมังกรพฤษภโอเคค่ะจริงๆจะเป็นลัคนาราศีอะไรก็ได้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะฝากกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือว่าปุ่มขอบคุณนะคะเพื่อที่เป็นขวัญกำลังใจให้ออมทำคลิปทำช่องต่อๆไปใครอยากจะอุดหนุนช่วยอุดหนุนออมใต้คลิปนี้มีรายละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะไปก่อนแล้วนะคะชาวธาตุไฟทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ